กลางกระแสข่าวที่ว่าฝรั่งเศสอาจจะส่งครูฝึกทหารไปในยูเครนเมื่อวันอังคารนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียประกาศในการแถลงข่าวขณะเยือนสาธารณรัฐคองโกว่าครูฝึกสอนชาวฝรั่งเศสที่ฝึกทหารในยูเครนหรือแฝงตัวไปเป็นทหารรับจ้างจะเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับการโจมตีของรัสเซียอีกทางรัสเซียไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ของการมุ่งเป้าโจมตีผู้ฝึกสอนชาวต่างชาติในยูเครนเมื่อถูกถามเกี่ยวกับปัญหานี้นายดิมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินกล่าวกับผู้สื่อข่าวในการแถลงข่าวประจำวันว่าครูฝึกสอนคนใดก็ตามที่มีส่วนร่วมในการฝึกทหารของยูเครนจะไม่มีภูมิคุ้มกันใดๆและมันไม่สำคัญว่าพวกเขาจะเป็นชาวฝรั่งเศสหรือไม่แม้จะอ้างว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกฝนทางยุทธวิธีและถ่ายทอดความรู้ทางทหารให้แก่กองทัพยูเครนฝรั่งเศสไม่มีเจ้าหน้าที่ทหารอย่างเป็นทางการที่ให้ความช่วยเหลือหรือฝึกทหารอยู่ในยูเครนในขณะนี้แต่โอเล็กซานเดอร์เซียสกีผู้บัญชาการกองทัพบกยูเครนกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าครูฝึกทหารฝรั่งเศสจะเดินทางถึงยูเครนเร็วนี้ต่อมากระทรวงกลาโหมยูเครนออกมาแก้ข้อมูลว่ายังคงเป็นเรื่องที่ต้องหารือกันนอกจากนี้ในวันอังคารได้มีโปสเตอร์ที่มีข้อความว่าชาวฝรั่งเศสจงอย่าทำผิดซ้ำรอยบรรพบุรุษปรากฏบนป้ายรถเมล์ด้านนอกสถานทูตฝรั่งเศสในกรุงมอสโกภาพบนโปสเตอร์เป็นภาพถ่ายขาวดำของเอ็ดการ์ดปัวผู้บัญชาการกองพลฝรั่งเศสที่พ่ายแพ้อย่างหนักในการต่อสู้กับกองกำลังโซเวียตช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทีนี้ประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสได้เคยประกาศว่าไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่จะส่งทหารไปยังยูเครนซึ่งสมาชิกนาโตชาติอื่นๆยังคงลังเลและกล่าวว่าหากสงครามขยายวงกว้างเข้ามาในยุโรปต้องโทษรัสเซียและเรียกร้องยุโรปอย่าขีดเส้นแดงเกี่ยวกับสงครามในยูเครนเนื่องจากจะยิ่งเป็นการแสดงความอ่อนแอต่อทำเนียบเครมลินและจะยิ่งเป็นการกระตุ้นให้กองทัพรัสเซียเดินหน้าทำสงครามในยูเครนนอกจากนี้มาครงยังกล่าวด้วยว่ารัสเซียถือเป็นฝ่ายตรงข้ามโดยเลี่ยงที่จะใช้คำพูดว่าศัตรูหรือปรปักษ์อย่างไรก็ตามผู้นำฝรั่งเศสยืนยันไม่เคยมีความคิดทำสงครามโดยตรงกับอีกฝ่ายส่วนรัสเซียก็ออกมาประณามอย่างรุนแรงและเตือนว่าการส่งทหารไปยูเครนนั้นจะส่อทำให้สงครามลุกลามยิ่งขึ้นขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Times เกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศซึ่งในช่วงที่เกี่ยวกับบทสรุปของยูเครนและเรื่องของสันติภาพนั้นไบเดนระบุว่าสันติภาพดูเหมือนจะไม่เป็นการทำให้แน่ใจว่ารัสเซียไม่เคยและไม่เคยยึดครองยูเครนซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของนาโตแต่หมายความว่าเรามีความสัมพันธ์กับยูเครนเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่เราจัดหาอาวุธให้เพื่อให้พวกเขาสามารถป้องกันตัวเองได้ในอนาคตอย่างไรก็ดีตนไม่พร้อมที่จะสนับสนุนการทำให้ยูเครนกลายเป็นนาโตแต่อย่างใดทั้งนี้ไบเดนยังบอกด้วยว่าตนเคยใช้เวลา1 เดือนอยู่ในยูเครนระหว่างช่วงดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิกและรองประธานาธิบดีสหรัฐโดยที่นั่นมีการคอร์รัปชันครั้งใหญ่และมีเหตุการณ์ที่ยากมากเกิดขึ้นอย่างไรก็ดีประเด็นก็คือชาติตะวันตกไม่สามารถปล่อยให้ยูเครนล่มสลายได้เพราะนั่นจะเป็นการทำลายเสถียรภาพของทุกประเทศที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียตั้งแต่คาบสมุทรบอลข่านไปจนถึงเบลารุสในขณะที่นโยบายเกี่ยวกับไต้หวันนั้นไบเดนถูกถามว่ากองทัพสหรัฐจะดำเนินการอย่างไรในกรณีเกิดความขัดแย้งด้วยอาวุธในไต้หวันซึ่งไบเดนบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ซึ่งตนก็ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนแล้วว่านโยบายที่ว่าเราไม่ได้แสวงหาเอกราชสำหรับไต้หวันในความเป็นจริงเราจะไม่ปกป้องไต้หวันหากจีนพยายามเปลี่ยนสถานะเพียงฝ่ายเดียวดังนั้นเราจึงดำเนินการจัดหากำลังการผลิตต่อไปและเราก็ได้ปรึกษาหารือกับพันธมิตรของเราในภูมิภาคแห่งนี้แล้วทั้งนี้ตนไม่ปฏิเสธการใช้กำลังทหารสหรัฐในพื้นดินแต่ก็จะพยายามพิจารณาทางเลือกอื่นๆด้วยเช่นกันสำหรับไบเดนนั้นมีความแตกต่างกับประธานาธิบดีสหรัฐคนก่อนๆโดยคนก่อนๆมักจะมีความคลุมเครือทางยุทธศาสตร์และปฏิเสธที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะว่าพวกเขาให้การสนับสนุนไต้หวันไปไกลแค่ไหนแต่กับไบเดนนั้นได้ให้คำมั่นมาตลอดที่จะเข้าแทรกแซงทางทหารในกรณีที่จีนพยายามใช้กำลังทหารเข้ายึดครองไต้หวันทั้งนี้สหรัฐยังคงให้การสนับสนุนด้านอาวุธและการค้าแก่ไต้หวันแม้ว่าจะพยายามบอกอยู่เสมอว่าสหรัฐยอมรับในหลักการจีนเดียวมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้
เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ